วัสดีครับผมโตโร่คอมเมอร์สิครับกับคอมเมอร์สิกันดั้มชาแนลในกันพาบ้านๆของเราวันนี้จะกลับมาสู่การรีวิวตัวของกันพาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เอพิโซดที่แล้วเนี่ยเราหยุดไปเบรกไปพักสำหรับการแจกกันดั้ม RX 782 1/114 2รางวัลแต่รางวัลยังอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรางวัลแรกยังไม่ออกก็ประมาณ10 กว่าวิว แล้ววันที่หนึ่งเขาจะออกยังไงถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพิ่มวิว Subscribe ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามากลับมาสู่กันพาของเราดีกว่าวันนี้ผมมารีวิวกันพา FG ก็คือ High Grade เป็นน่าจะเป็นเอพิโซดที่เป็น FG ตัวแรกที่ผมเอามารีวิวก็คือตัวนี้ครับใช่แล้วครับแวบๆหน้าตาค่อนข้างจะคล้ายตัว RX0 RX0 Unicorn แต่ความจริงแล้วไม่ใช่มันก็คือตัว RX9 RX9 ถ้าจะเห็นในตัวของภาพยนตร์แอนิเมชันก็คือในภาคของ narrative ใช่แล้วครับไพลอตที่รู้จักกันก็คือโยนาบัสตาอันนี้ถ้าออกเสียงผิดก็บอกเลยนะพอดีผมดูภาคไทยมาโยนาบัสตาถ้าเราไล่เรียงตัวของภาคเกี่ยวข้องเนี่ยผมกลับไปดูว่าเอ๊ะยูนิคอร์นกับตัวนาร์ทีฟกันดั้มเนี่ยสัมพันธ์กันยังไงจริงๆแล้วไม่ได้สัมพันธ์กันโดยตรงสัมพันธ์กันทางอ้อมก็คือว่าตัวกันดั้ม RX 9นี้ถ้าไปพูดถึงไทม์ไลน์ของต้นแบบนะครับก็จะเป็นต้นแบบของ RX 93หรือ New Gundam New Gundam เนี่ยก็เป็นต้นแบบของ Unicorn ต่อมาในโครงการ UC Project แต่ว่าถ้าเรามาดูในเรื่องของไทม์ไลน์ของเรื่องที่ฉายหรือเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเห็นว่าตัว New Gundam เนี่ยมันจะเกิดฉายก่อนก็คือเป็น 0093 เป็น Charles Counterattack หลังจาก 093 แล้วจะมี 0098 098 คือ Unicorn แล้วก็มาสุดที่ 0097 คือ Narrative ผมเองนะผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของโยนาบัสตาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไพลอตคนแรกที่ขับ Narrative Gundam ก็ได้ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็อาจจะมีแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ดูหรือไม่ได้ศึกษาเลยไม่ได้อ่านก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แต่เรื่องของ Narrative เนี่ยผมดูแล้วมันมีความรู้สึกว่าโอ้ดูแล้วมันต้องพูดว่าจินตนาการของโยมไปไกลกว่าปัญญาจริงอันนี้ขอยืมประโยคของอาจารย์นโมพูดหน่อยเพราะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของไซโคเฟรมไซโคเฟรมก็คือมันคือระบบนั่นแหละเทคโนโลยีที่ใช้คลื่นสมองในการควบคุมการเคลื่อนไหวของตัวหุ่นยนต์กันดั้มโดยที่มีลิงก์ระหว่างสมองกับตัวหุ่นยนต์โดยใช้ไซโคคามิลแต่ทีนี้เนี่ยจะบอกว่าที่ผมดูคือ RX 9 เป็นไซโคเฟรมโดยใช้คนเข้าไปนั่งขับแล้วก็ใช้สมองบังคับแต่ในเรื่องภาค narrative เนี่ยผมว่านะตัวเอกผมยกให้กับตัว Phoenix เลยตัว Unicorn Phoenix เพราะว่าต้องพูดว่าการบังคับเนี่ยอาจจะเป็นเรียกว่า full psycho frame เลยก็ได้เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีนักบินอยู่ในคอกพิทเข้าบังคับได้ก็คือในเรื่องก็คือว่าคร่าวๆแล้วคือว่าประมาณว่าไพลอตของตัวของ Phoenix ก็คือน่าจะเป็นลิต้าอาจจะเสียชีวิตไปนานแล้วแต่ยูนิคอร์นฟินิกซ์ก็ยังมาปรากฏตัวแต่การปรากฏตัวในครั้งนั้นเป็นเรื่องของว่าครั้งหนึ่งที่นักบินได้ขับไว้เนี่ยได้ผนึกเรื่องของจิตวิญญาณและสมองเข้ากับตัวของไซโคเฟมในตัวของตัวฟินิกซ์ไว้แล้วหลังจากนั้นจึงปรากฏตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและน่าติดตามมากครับเดี๋ยวถ้าใครต้องการดูไปหาชม narrative ได้ครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องของตัว RX9 แต่เป็น 9C เป็น 9C เป็นนี่ C-Pack เกือบลืม C-Pack ให้ตัวเรียกชื่อนอนมาเลยนี่ C-Pack A B C ต่างยังไง A B นี่ดูไม่ค่อยชัดเนาะแต่ถ้า C ชัดเจนก็คือจะมีสีชมพูแดงใสๆเหลื่อมๆอันนี้ก็จะเป็นตัว C-Pack ชื่อยังกา
ตัวกระเบื้องปูพื้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวของ narrative เนี่ยลักษณะรายละเอียดแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่แถมมาในตัวของ SG จะมีอะไรบ้างอันแรกเรามาดูของกล่องก่อนเลยนี่ปุ๊บชิงๆกล่องบันไดสีฟ้าเป็นที่บันไดสปิริตเดี๋ยวมาดูคู่มือกันนะครับคู่มือก็จะเป็นลักษณะของแผ่นพับแต่ข้างในก็จะเป็นเหมือนเป็นเรียกอะไรเป็นสีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคร่าวๆมีอะไรบ้างครับคู่มือของ HG นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผ่นพับรายละเอียดในส่วนชิ้นส่วนก็จะไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยสำหรับ Narrative Gundam ตัวนี้เนี่ยรายละเอียดของชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าตัวแพ็คตัว C pack ตัวเนี้ยมันจะมีส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพลาสติกใสอยู่ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวคู่มือก็คือมาตรฐานนะครับบันไดเราไม่ต้องพูดถึงละอันนี้หน้าที่เป็นขาวดำส่วนหน้าที่เป็นสีก็คือหน้านี้ด้านหลังก็จะเป็นสีบอกในส่วนของเป็นขาแขนแล้วก็ตัวของอุปกรณ์เนี่ยครับจุดเนี้ยถ้าจะเห็นว่าเป็นสีแดงสลับในทุกๆช่องเนี่ยก็คือเป็นชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นเล็กๆเลยมาประกบมาต่อเข้ากันไม่ได้มาเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็มาครอบก็ทำให้คิดว่ารายละเอียดของชิ้นส่วนที่มาต่อใน HG ตัวนี้น่าจะมากกว่าตัวอื่นหน่อยนะเทียบกันอย่างเช่นตัวของบาร์บาทอสก็ผมว่าน่าจะไม่มีชิ้นเล็กขนาดนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นฉากตอนจบมั้งใช่ไหมโอเคตัวของคู่มือก็มีประมาณนี้ครับก็คู่มือก็ผ่านไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องเนี่ยของที่อยู่ในกล่องเนี่ยอุปกรณ์วิปปอนต่างๆเนี่ยที่มากับกล่องนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่าในกล่องนี่มีอาวุธอะไรบ้างตัวปืนบีมไรเฟิลตัวเก็บอุปกรณ์ปืนไว้ข้างหลังโล่ตัวหนีบโล่ติดไปกับแขนแล้วก็ดาบ2อันข้อมือเนี่ยจะสังเกตว่าข้างหนึ่งเป็นแบบกำเนาะไว้สำหรับกำดาบข้างหนึ่งเป็นแบบปืนเหนี่ยวไกปืนดังนั้นเนี่ยดาบมี2ดังมือที่กำดาบก็ต้องมี2 power pack ที่อยู่ข้างหลังจะเห็นว่าต่างกับชิ้นที่ติดอยู่ก็คือนี่ส่วนที่เป็นของพลาสติกใสสีชมพูแดงเนี่ยมันไม่มีอันนี้ก็อุปกรณ์ภายในกล่องที่มีมาด้วยก็มีเท่านี้ส่วนตัวของสติ๊กเกอร์นี่ส่วนใหญ่ไฮเกรดก็จะไม่ค่อยมีสติ๊กเกอร์อะไรสักเท่าไหร่ก็จะมีเป็นส่วนของสติ๊กเกอร์ที่เป็นฟอยล์ที่เป็นดวงตาตัวไรเฟิลแสงสีเขียวตรงนี้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของจุดขยับแล้วก็ข้อต่อต่างๆกันดีกว่าครับแรกก็เริ่มจากบริเวณหัวของหุ่นเลยละกันพาตัวนี้เนี่ยจุดขยับบริเวณศีรษะนี่ค่อนข้างจะแน่นเลยถ้าเทียบกับ HG ตัวอื่นของผมเนาะค่อนข้างจะแน่นมากแต่ก้มเงยได้หมุนได้จะมาติดตรงนี้นิดหน่อยติดนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหาในการแอคชั่นเท่าไหร่นักตัวแขนนะครับตั้งแต่หัวไหล่ข้อศอกข้อมือต่างๆเนี่ยขยับได้หมดเลยหัวไหล่นะครับแล้วก็ตัวข้างในหัวไหล่ที่ซ่อนอยู่ในตัวที่ครอบก็จะหมุนได้และตัว
ข้อศอกมันได้แล้วบิดแขนท่อนล่างก็ยังบิดได้มือนี่เป็นมือหมุนอยู่แล้วปกติสังเกตว่าหมุนได้ในทุกจุดเลยของในท่อนแขนดังนั้นเนี่ยเรื่องของการแอคชั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเอื้อมไปหยิบดาบถึงหรือการฟาดดาบจากข้างหลังมาข้างหน้าโดยที่งอแขนไปข้างหลังนี่มันยังทำได้ลำตัวส่วนบนลำตัวส่วนบนส่วนกลางและส่วนล่างทำไมถึงแบ่งเป็น3ส่วนเพราะว่าจะเห็นว่าส่วนบนเนี่ยนี่ครับนี่คือส่วนที่เป็นช่วงบนขยับได้แต่แค่หมุนซ้ายขวาได้นิดหน่อยแล้วก็เป็นช่วงล่างก็ขยับได้อีกนี่ถ้าก้มก็จะเห็นว่าก็จะเป็น2ล็อกส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมก็เพิ่งเคยเจอเนาะในตัวนี้ก็คือตัวตรงข้างๆหัวไหล่นี่แหละมันช่วยเพิ่มระยะการขยับของหัวไหล่เพิ่มขึ้นอีกนี่ทำให้ขยับได้2ข้างเลยได้เนี่ยครับตัวครอบเหมือนกับกระโปรงเนาะขยับได้ข้างหน้าเนี่ยขยับได้เยอะเลยแต่ส่วนข้างๆเนี่ยจะขยับได้ไม่เท่าข้างหน้าได้แค่นี้งั้นก็หลุดละเพราะมันเป็นแค่ชิ้นที่เสียบลงไปเฉยข้างหลังไม่ได้นะครับแล้วก็ส่วนตัวของท่อนล่างขาก็จะมีการพับปุ๊บพูดซะว่าถ้าเกิดไม่ติดตัวของตัวกระโปรงข้างหลังเนี่ยก็น่าจะพับอีกได้ประมาณนี้เปิดได้ขยับได้ไปปรับได้หลายชั้นก็ดูพลิ้วดีนะครับผมว่าตัวเท้าปุ๊บนี่เท้านี่สวยเลยผมว่าขึ้นลงบิดซ้ายบิดขวาได้หมดไม่หลวมฝืดเล็กน้อยตัวที่คล้องข้อเท้านี่ก็ขยับตามตัวเท้าได้ก็ผมถือว่าเป็นตัวไฮเกรดที่สวยเลยทีเดียวแล้วก็จุดขยับค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ครบในการที่เราจะทำการวางท่าแอคชั่นต่างๆเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาครับในส่วนของจุดขยับและข้อต่อต่างๆก็มีเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองขยับโพสท่ากันดูว่ามันจะสวยอย่างที่คิดหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยครับครับในช่วงสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จากกันไปผมจะทิ้งท้ายด้วยการโพสท่าของเจ้า Narrative Gundam RX-94 ตัวนี้ตามแอนิเมชันที่ได้นำมาฉายดูซิว่าจุดต่อหรือจุดขยับต่างๆเนี่ยมันสามารถทำตามในแอนิเมชันได้หรือเปล่าและยังไงเอพิโซดหน้าเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวกันพา
ตัวต่อไปของโคมัสึกันดั้มผมโตโร่โคมัสึสวัสดีครับโคนครับผม When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest